สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้มากับสโคนนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสโคนวิปปิ้งครีมสูงนะคะทรงสวยแล้วก็เบามากๆค่ะชุ่มฉ่ำไม่ฝืดคอแน่นอนค่ะกึ่งเนื้อเค้กมากๆค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่แป้งเค้กนะคะลงในอ่างผสมค่ะผงฟูค่ะเกลือค่ะน้ำตาลทรายค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างกระจายตัวดีจากนั้นนะคะเนยเย็นจัดค่ะสับเป็นก้อนเล็กๆนะคะเราจะบี้เนยกับแป้งให้เข้ากันนะคะเมื่อเนยกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะส่วนผสมจะเหมือนกับทรายเปียกๆนะคะเราจะใช้ที่ตัดแป้งนะคะค่อยๆสับเนยกับแป้งให้เข้ากันค่ะถ้ามีเครื่องผสมอาหารนะคะสามารถผสมในเครื่องผสมอาหารได้เลยนะคะจะสับจนเนยเป็นก้อนเล็กละเอียดรวมไปกับแป้งเลยนะคะตอนนี้ก็สับเนยกับแป้งจนเข้ากันละเอียดดีแล้วนะคะแป้งเขาจะเป็นคล้ายๆทรายเปียกๆวิปปิ้งครีมกับไข่ไก่ค่ะผสมให้เข้ากันไข่ไก่วิปปิ้งครีมใช้เย็นๆเลยนะคะจากนั้นใส่ลงไปในแป้งค่ะจากนั้นนะคะผสมให้เข้ากันค่ะใช้พยางในการคลุกและผสมนะคะทุกอย่างจะยังต้องมีความเย็นนะคะถ้ารู้สึกว่าแป้งแฉะเพราะเนยละลายนะคะให้นำโดเข้าแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะแช่สักประมาณ 15-20 นาทีได้นะคะในระหว่างการทำโดจะมีลักษณะแบบนี้นะคะคล้ายๆทรายเปียกๆนะคะแป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนโดจะคล้ายๆโดคุกกี้นะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเทลงบนซิลิโคนค่ะเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนค่ะจากนั้นเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะพับโดแล้วกดนะคะแบบนี้จนกว่าเขาจะเป็นก้อนนะคะใช้ที่ตัดแป้งนะคะกดค่ะรวบแล้วกดเมื่อโดเป็นก้อนแล้วนะคะตัดครึ่งค่ะนำมาวางซ้อนกันนะคะจากนั้นกดให้แบนค่ะแล้วตัดนำมาวางซ้อนกันค่ะแล้วกดให้แบนตัดค่ะนำมาวางซ้อนกันแล้วกดค่ะตัดค่ะนำมาวางซ้อนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะซ้อนกัน 4-6 รอบนะคะอันนี้เราแต่ชอบเลยนะคะจากนั้นกดค่ะให้แบนจะเห็นว่าแป้งเริ่มแฉะนะคะคือเริ่มมีการละลายของเนยนะคะโรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะเขาจะได้ไม่ติดไม้รีดนะคะรีดให้เขาแผ่ออกไปค่ะความสูงสักประมาณ3 เซนนะคะเปิ้ลจะใช้ที่ตัดประมาณ5 เซนค่ะใช้วิธีกดเบาๆนะคะให้เขาขยายตัวออกไปเมื่อเรารีดได้ความหนาตามที่ต้องการแล้วนะคะใช้พิมพ์ค่ะจุ่มแป้งแบบนี้นะคะเพื่อที่สโคนจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะเปิ้ลใช้พิมพ์ประมาณ 5-6 เซนนะคะจะทำชิ้นใหญ่หน่อยนึงกดค่ะกดลงไปตรงๆเลยแล้วหยิบสโคนขึ้นมานะคะเปิ้ลทำชิ้นใหญ่นะคะวันนี้ความหนาประมาณนี้นะคะจากนั้นวางเรียงบนถัดอบได้เลยค่ะเปิ้ลได้ประมาณ6 ก้อนใหญ่นะคะส่วนเศษอันนี้นะคะเปิ้ลจะรวบให้เป็นก้อนธรรมดาเลย
รไม่มีพิมพ์ตัดสโคนเป็นกลมทรงกลมแบบของเปิ้ลนะคะ สามารถทำเป็นก้อนตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ จากนั้นเปิ้ลนำไปวางเรียงบนถัดอบค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้แล้วทั้งหมด7ก้อนนะคะสโคนของเปิ้ลจากนั้นนะคะเรานำเข้าแช่เย็นค่ะ ระหว่างแช่เย็นนะคะให้วอร์มเตาอบเอาไว้ที่200องศาค่ะตอนนี้นะคะก็วอร์มเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำสโคนเข้าอบนะคะด้านบนเปิ้ลจะทาด้วยวิปปิ้งครีมนะคะบางๆค่ะสามารถทาไข่หรือนมก็ได้นะคะเมื่อทาวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วนะคะด้านบนเปิ้ลจะโรยเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทรายนะคะจากนั้นนะคะเรานำสโคนเข้าเตาอบได้เลยค่ะสุกออกมาแล้วนะคะเราจะรอจนเขาเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนจัดเก็บวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ